สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช anel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำทะเลทอดพร้อมน้ำจิ้มสับปะรดกันครับปูทอดกับกรอบกรอบทั้งตัวเลยสิทานได้หมดทั้งตัวครับชิมดูนะก็เดี๋ยวเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับสำหรับทะเลทอดครับผมก็จะมีเป็นกุ้งตัวเล็กปูม้าตัวเล็กครับแล้วก็หมึกหอมนะครับแป้งข้าวเจ้าผงฟูเกลือพริกไทยป่นน้ำเปล่าและก็นี่เลยครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตาว่าวเคล็ดลับที่จะช่วยให้เราทำทะเลทอดได้แป้งที่ฟูกรอบนานแล้วก็ไม่แข็งกระด้างด้วยนะครับแถมยังช่วยลดต้นทุนจะทำกินเองก็กรอบอร่อยหรือจะทำขายก็เหมาะมากๆเลยครับแล้วก็ในส่วนของน้ำจิ้มสับปะรดครับผมก็จะมีเป็นสับปะรดครับกระเทียมดองพริกแดงจินดาพริกชี้ฟ้าแดงน้ำมะขามเปียกน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็น้ำเปล่าครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็ให้เราเตรียมแป้งชุบทอดกันก่อนเลยนะครับก็นี่เลยครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตาว่าวครับอันนี้ก็ให้เราตวงใส่ลงไปได้เลยนะครับอันนี้ผมจะใช้แป้งอเนกประสงค์ทั้งหมด3ส่วนนะครับแล้วก็ใช้ภาชนะเดิมนะตวงในส่วนของแป้งข้าวเจ้าครับแป้งข้าวเจ้า1ส่วนครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยผงฟูครับปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยป่นตามความชอบเลยครับเสร็จแล้วเราให้เราคนส่วนผสมเล็กน้อยครับให้พอเข้ากันนะแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับใช้เป็นน้ำอุณหภูมิปกติได้เลยนะครับหรือว่าจะใช้เป็นน้ำเย็นจัดก็ได้เช่นกันนะทยอยใส่ลงไปนะครับในส่วนของน้ำแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีเลยครับนี้เราจะต้องผสมให้ได้ความข้นหนืดที่พอดีนะครับเพราะว่าเกิดเราผสมแป้งข้นเกินไปก็จะทำให้แป้งจับกับทะเลของเรามันหนาเกินไปครับแต่เกิดเราผสมแป้งที่เหลวเกินไปก็จะไม่จับกับทะเลทอดของเราครับต้องกะปริมาณให้พอดีครับแนะนำทยอยใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆครับสำหรับแป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตาว่าวเนี่ยครับนอกจากจะใช้ผสมเพื่อชุบทอดแล้วนะเรายังสามารถใช้ทำเมนูอื่นๆได้อีกหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารคาวหวานหรือจะเป็นเบเกอรี่เรียกได้ว่าแป้งว่าวทำได้ทุกอย่างเลยครับนี่ครับพอเราผสมเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับสังเกตดูความข้นหนืดนะครับนี่ยกขึ้นมาแป้งต้องไหลเป็นสายได้อย่างนี้ครับแต่ว่าไม่ได้แบบข้นจนเกาะติดภาชนะเยอะเกินนะครับหรือว่าใช้เป็นตะหลิวหรือทัพพีก็ได้ครับจุ่มดูยกขึ้นมาแป้งต้องเกาะทัพพีได้พอสมควรครับไม่ใช่ไหลโจ๊กไปหมดนะแล้วก็ไม่ใช่แบบเกาะเป็นก้อนนะเดี๋ยวมันจะหนาเกินไปนี่ใช้ได้แล้วครับอันนี้ให้เรานำแป้งตัวนี้ครับไปพักไว้ในตู้เย็นก่อนนะครับเพื่อให้แป้งเย็นสนิทดีก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของเครื่องทะเลของเรากันครับก็กุ้งครับนี่ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับเสร็จแล้วก็แกะเอาหัวกับไส้ออกครับนี่เลยครับแล้วก็ล้างน้ำสักหน่อยครับเราก็จะได้เป็นกุ้งที่เราแกะนี้เรียบร้อยแล้วครับนี้เราสามารถทานได้หมดทั้งเปลือกทั้งขาหน้าเลยนะครับทั้งตัวขางกุ้งนะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราทอดแล้วมันจะกรอบหมดเลยครับแต่ที่เราแกะหัวกับมันกุ้งออกเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เอาออกเวลาที่เรานำไปทอดแล้วมันจะทำให้น้ำมันเสียได้ง่ายเลยครับแกะแค่นี้ครับดึงได้เลยแล้วก็สังเกตดูครับถ้าเกิดกุ้งที่มันสดเนี่ยเราสามารถดึงทีเดียวออกมาได้ทางเส้นดำเลยครับเนี่ยก็จะออกมาหมดเลยไม่ต้องผ่าเส้นดำเลยครับสามารถดึงออกมาได้เลยครับแล้วก็ปูครับอันนี้เราใช้เป็นปูตัวเล็กๆนะครับเผื่อเขาจะได้ไม่แข็งมากนะถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ก็ยังพอกรอบอยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตรงก้านเนี่ยมันจะแข็งมากไปหน่อยนี้เราแกะทำความสะอาดก่อนเลยนะครับก็แกะกระดองออกเลยครับสำหรับกระดองนี่นำไปทำเมนูอื่นได้นะครับเนี่ยจะมีมันมีไข่ติดเงี้ยเราสามารถนำไปทำเป็นผัดหอมหรือว่าจะเป็นผัดผงกะหรี่อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับแล้วก็ให้เราแกะเอานมปูออกนะครับแกะเอาให้หมดเลยครับเสร็จแล้วทำความสะอาดด้วยแปรงหรือว่าที่ขัดนี้ก็ได้ครับเราขัดเพื่อเอาพวกเศษทรายเศษดินออกให้หมดนะเวลาทานจะได้ไม่เสียลมครับไม่งั้นเดี๋ยวเจอทรายกรุบๆอยู่ตามซอกตามอย่างนี้ครับถูๆออกให้หมดเลยข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับเสร็จแล้วกล้ามเนี่ยครับผมจะตัดตรงปลายออกด้วยนะครับจะได้ทานง่ายขึ้นนะนี่ไม่แข็งเกินไปครับหรือเกิดใครกลัวกล้ามจะแข็งนี่สามารถเอากล้ามไปแบบผัดผงกะหรี่ก็ได้นะหักออกมาอย่างนี้ครับไปทำเมนูอื่นก็ได้ถ้าเกิดเป็นตัวเล็กเราจะไม่ตัดครึ่งก็ได้ครับหรือถ้าเกิดตัวใหญ่แบบทานยากเราจะตัดครึ่งก็ได้ครับใช้ขนาดนี้ผมไม่ตัดใช้ทั้งตัวเลยแกะท้องออกครับเอากระดองออกแกะนมปูทิ้งครับขัดให้สะอาดเลยครับนี่ครับเนี่ยอย่างถ้าเกิดไซส์ตัวนี้มันค่อนข้างใหญ่มันก็จะตัดครึ่งนี้ได้ครับจะได้ทอดแล้วก็ทานได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ปลาหมึกครับอันนี้ผมใช้เป็นหมึกหอมนะครับอันนี้เราสามารถใช้เป็นหมึกกล้วยหมึกหอมหมึกกระดองหรือว่าจะเป็นหมึกยักษ์ก็ได้ครับแต่ความชอบเลยนะให้เราลอกหนาออกก่อนเลยครับถ้าเกิดใครทำขายก็
ส่วนมากจะนิยมใช้เป็นหมึกยักษ์ครับเพราะว่าราคาถูกนะแต่เคยทำทานเองก็แล้วแต่ความชอบเลยครับเสร็จแล้วก็ดึงหัวออกได้เลยครับแล้วเราก็ผ่าทำความสะอาดด้านในด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ให้เราตัดเป็นชิ้นแบบที่เราต้องการได้เลยครับถ้าเกิดใครทำขายก็ให้ตัดเป็นชิ้นขนาดพอดีที่เราต้องการขายแต่ละชิ้นเลยนะครับแต่ก็ทำทานเองก็แล้วแต่เลยครับอย่างวันนี้ผมได้ปลาหมึกหอมที่ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ประมาณ1 กิโลเลยนะจะตัดชิ้นประมาณนี้พอครับจะตัดครึ่งอีกทีก็ได้นะจะได้ทอดง่ายขึ้นครับแล้วแต่เลยผมผ่าครึ่งนี้ครับส่วนหัวก็เหมือนกันนะครับผ่าเอาตาแล้วก็เป่าให้เรียบร้อยครับก็นี่เลยครับเราก็จะได้เป็นกุ้งปูหมึกที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็พักรอไว้ก่อนนะเสร็จแล้วก็ในส่วนของน้ำจิ้มครับก็จะใช้เป็นสับปะรดครับอันนี้ผมหั่นเป็น2 ส่วนนะอันที่จะเป็นส่วนด้านที่เปรี้ยวครับอันนี้นำมาทำน้ำจิ้มครับแล้วก็ส่วนด้านที่หวานครับอันนี้ผมจะเก็บไว้ทานครับแต่เกิดใครซื้อมาทำขายแล้วเราจะใช้เป็นสับปะรดเปรี้ยวก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาที่เราทำน้ำจิ้มเวลาที่เราผสมเราต้องเผื่อในความเปรี้ยวของสับปะรดด้วยนะครับอาจจะลดน้ำมะขามเปียกลงสักหน่อยก่อนก็ได้ครับอันนี้ผมใช้สับปะรดหวานก็ตามส่วนนี้ก่อนเลยครับนำทุกอย่างลงไปปั่นได้เลยนะสับปะรดครับพริกชี้ฟ้าแดงครับอันนี้ก็ช่วยเพิ่มสีสันให้กับน้ำจิ้มของเรานะครับแต่ว่าจะไม่ทำให้น้ำจิ้มของเราเผ็ดมากเกินไปครับพริกแดงจินดาครับปริมาณนี้มากน้อยตามความชอบนะครับอันนี้จะเพิ่มความเผ็ดให้กับน้ำจิ้มของเราครับกระเทียมดองครับเอาเฉพาะเนื้อนะก็น้ำตาลทรายครับใส่ไปได้เลยเกลือส่วนผสมที่ผมช่างตัวไว้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงมาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็น้ำมะขามเปียกครับอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดใครใช้สับปะรดที่เปรี้ยวมากก็ให้ลดปริมาณของน้ำมะขามเปียกลงก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวใส่ปรุงทีหลังได้นะแล้วก็เติมน้ำเปล่าไปพอประมาณครับกะให้แค่พอปั่นได้ครับแล้วก็ปั่นให้ละเอียดดีเลยนะครับนี่นะครับพอละเอียดดีก็ใช้ได้แล้วครับเสร็จแล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดครับนี่มาตั้งเตาได้เลยนะใช้ไฟกลางๆพอนะครับต้มเคี่ยวให้ส่วนผสมเดือดขึ้นมาก่อนนะระหว่างนี้ต้องคอยหมั่นคนด้วยนะครับเพราะว่าส่วนผสมจะมีความข้นนะเดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อไหม้ได้นะครับพอเราต้มส่วนผสมมาจนเดือดได้สักครู่ครับอันนี้ก็ให้เราลองชิมรสชาติดูนะครับระวังร้อนนะอันนี้เปรี้ยวนำไปหน่อยครับก็เติมน้ำตาลเพิ่มได้เลยครับอันนี้ให้เราชิมรสชาติออกเปรี้ยวหวานนำนะครับแล้วก็เค็มตามห่างๆนะว่าน้ำจิ้มสูตรนี้เราจะไม่ได้ออกเค็มนะครับแล้วก็รสชาติเราอาจจะต้องปรุงปรับหน่อยครับเพราะว่าสับปะรดแต่ละรอบแต่ละลูกก็จะรสชาติไม่เหมือนกันนะมันลูกเปรี้ยวมันลูกหวานเนี่ยครับปรุงเผื่อได้เลยสูตรนี้ทำง่ายมากครับแล้วก็ตัวสับปะรดก็จะมาช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็เนื้อสัมผัสให้กับน้ำจิ้มของเราครับทำให้ตัวน้ำจิ้มของเรามีความข้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็เวลาที่เราจิ้มกับทะเลทอดของเรามันจะติดดีครับแล้วก็รสชาติจะกลมกล่อมดีมากเลยครับอันนี้กลิ่นของสับปะรดก็หอมดีเลยครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะจิ้มสูตรนี้นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบที่แกะสูตรมาจากร้านดังแถวสีลมเลยครับทะเลทอดร้านดังเลยนะเดี๋ยวลองชิมอีกรอบครับน้ำตาลละลายดีแล้วโอเคเลยครับนี่ได้แล้วเปรี้ยวหวานนำมาก่อนนะครับแล้วก็เค็มตามห่างๆแล้วก็จะมีเผ็ดเล็กน้อยครับความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่ความชอบเลยนี่เสร็จแล้วให้เราต้มเคี่ยวด้วยไฟกลางค่อนไปอ่อนเนี่ยครับให้เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะสักประมาณ 10-15 นาทีครับเราจะเคี่ยวเพื่อให้ส่วนผสมงวดแห้งลงแล้วก็กลิ่นของพริกจะระเหยออกไปครับเหลือแต่กลิ่นของสับปะรดหอมๆไว้นะแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดก็จะเข้าเครื่องกันดีด้วยครับอันนี้เดี๋ยวเราเคี่ยวไฟอ่อนๆนี้ไปก่อนเลยครับเนี่ยครับตอนนี้ผมก็เคี่ยวน้ำจิ้มมาได้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วครับน้ำจิ้มก็จะข้นงวดได้ที่แล้วนี่สังเกตดูความข้นเนยครับถ้าเกิดน้ำจิ้มยังใสเกินไปเราสามารถเพิ่มในส่วนของแป้งข้าวเจ้าผสมกับน้ำก็ได้นะครับแต่ถ้าใครชอบน้ำจิ้มไม่ได้ข้นมากก็ประมาณนี้กำลังดีครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจิ้มเย็นตัวลงก็จะข้นอีกครับใช้ได้แล้วนี่ก็ปิดเตาไว้ได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้ำจิ้มสับปะรดหอมมากครับสีสันก็สวยงามดูน่าทานสุดๆเลยครับอันนี้พักรอไว้ก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือทำทะเลทอดกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นให้เรานำปลาหมึกครับใส่ลงไปในน้ำเดือดกันเลยครับอันนี้ให้เรานำปลาหมึกมาลวกให้สุกดีก่อนนะครับการที่เรานำหมึกมาลวกก่อนเนี่ยครับก็จะทำให้เวลาที่เรานำไปชุบแป้งทอดแล้วหมึกก็จะไม่หดมากเกินไปครับแล้วก็จะช่วยให้แป้งกรอบได้นานด้วยนะครับนี่ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับต้มลวกให้หมึกสุกดีก่อนเลยนะนี่ครับพอเราต้มหมึกมาจนสุกดีก็ใช้ได้แล้วครับก็นำขึ้นพักเสด็จน้ำรอไว้เลยครับอันนี้ก็เป็นแป้งที่เราผสมแล้วก็พักไว้ครับแป้งจะต้องข้นหนืดอย่างนี้ครับเพราะว่าแป้งเขาจะอิ่มน้ำขึ้นมานะสังเกตดูความข้นหนืดครับยกขึ้นมายังไหลเป็นสายได้ครับแล้วก็เกาะทัพพีได้ดีนะครับ
เวลาที่เราชุบแป้งทอดจะได้เกาะกับสิ่งที่เราชุบได้ดีครับเสร็จแล้วเทคนิคครับให้เรานำแป้งเราครับมาซ้อนในกระมังที่ใส่น้ำแข็งนะครับนี่จะเป็นเทคนิคครับทำให้แป้งเย็นจัดครับเวลาที่เราทอดอาหารแล้วแป้งจะฟูกรอบได้นานแล้วก็ไม่อมน้ำมันเลยครับเทคนิคนี้เลยนะหรือใครทำขายก็จะทำให้แป้งเย็นตลอดด้วยครับได้แล้วเสร็จแล้วก็ซีฟู้ดที่เราเตรียมไว้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทอดในส่วนของกุ้งก่อนครับก็นำใส่ลงไปได้เลยเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้แป้งเกาะเคลือบซีฟู้ดของเราให้ทั่วเลยครับเท่านี้แหละครับเสร็จแล้วก็นำไปทอดได้เลยครับตอนนี้ผมก็วอร์มกระทะกับน้ำมันมาจนร้อนจัดได้ที่แล้วครับวิธีการเช็คน้ำมันง่ายๆเลยครับว่าร้อนหรือยังให้เราลองหยดแป้งลงไปดูครับแป้งจะต้องเดือดฟูขึ้นมาอย่างนี้แปลว่าร้อนได้ที่แล้วครับก็ให้เราใส่กุ้งที่เราคลุกกับแป้งเตรียมไว้นี้ลงไปได้เลยนะครับจับใส่ลงไปได้เลยนะครับเวลาเราวอร์มน้ำมันให้เราวอร์มกระทะกับน้ำมันด้วยไฟกลางๆนะครับแต่ว่าต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดก่อนที่เราจะนำของลงไปทอดนะครับจะได้อาหารที่ฟูกรอบครับแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะน้ำมันต้องร้อนจัดเลยครับความแรงของไฟนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราทอดด้วยนะครับอย่างใช้กระทะใบใหญ่น้ำมันเยอะก็ต้องใช้ไฟแรงตามขึ้นมานะครับแต่เกิดทอดน้อยๆก็ลดไฟลงด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวสีจะเข้มเร็วเกินแล้วเดี๋ยวของที่เราทอดจะไม่กรอบครับนี่จะทอดทีเดียวให้หมดเลยครับของกุ้งนะเต็มกระทะไปเลยครับแน่นๆเลยใส่ลงไปแล้วก็ยังไม่ต้องรีบไปขยับหรือคนนะครับปล่อยไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะครับให้แป้งเขาเริ่มที่จะสุกเซตตัวขึ้นมาก่อนนะไม่งั้นถ้าเกิดเรารีบไปคนเลยแป้งจะติดทั้งกระทะตะหลิวไปหมดครับทำให้ดูไม่น่าทานครับนะครับพอสังเกตว่าแป้งเริ่มสุกเซตตัวขึ้นมาก็คนขยับได้เลยครับกุ้งเราก็จะร่อนออกมาได้ง่ายเลยครับไม่ติดกับกระทะนะเดี๋ยวรอให้ด้านบนเขาสุกสักหน่อยครับเราสามารถคนแยกออกมาได้เลยต้องรอหน่อยครับคนกลับแยกออกมาได้เลยครับเริ่มมาเป็นตัวนะพอกุ้งโดนกับกระทะน้ำมันร้อนๆนี่กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับแป้งก็ดูกรอบฟูดีมากครับพอแป้งเริ่มเซตตัวแล้วก็คนให้แยกออกมาเป็นตัวเลยนะครับกุ้งแยกออกมาจากกันนะไม่กอดกันก็จะต้องแยกหน่อยครับเพราะว่าเราใส่ไปเยอะครับเต็มกระทะเลยคนกลับได้เลยครับสำหรับแป้งสาลีของ UFM เนี่ยครับเขาก็จะมีหลายประเภทเลยนะครับอย่างที่เราใช้วันนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ตาว่าวครับแล้วเขายังมีเป็นแป้งพัดโบกแป้งบัวแดงแป้งห่านครับทั้งหมดเป็นของ UFM ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เราสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยครับนอกจากจะนำมาใช้เป็นแป้งชุบทอดนี้แล้วนะครับก็ยังสามารถนำไปทำเมนูอื่นได้หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูคาวหวานหรือว่าจะเป็นเบเกอรี่ครับเรียกได้ว่าแป้งว่าวทำได้ทุกอย่างเลยครับนำมาทำเป็นแป้งชุบทอดนี่เราก็สามารถคุมความกรอบของตัวแป้งได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการผสมให้แป้งมีความกรอบแข็งมากน้อยแค่ไหนครับแล้วก็ที่สำคัญครับจะช่วยลดต้นทุนได้อีกเยอะเลยครับเพราะว่าแป้งจะมีราคาที่ถูกกว่าแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปนะครับเวลาที่เราทอดนี่ก็คอยหมั่นคนไปเรื่อยด้วยนะครับคอยคนพลิกกลับไปกลับมานะครับเพราะว่าเราทอดปริมาณมากก็ต้องให้โดนน้ำมันร้อนๆทั่วๆกันครับจะได้สุกเหลืองกรอบพร้อมๆกันนะให้เราทอดไปเรื่อยๆครับให้ได้ความเหลืองกรอบแบบที่เราต้องการนะครับนะครับพอทอดมาสักพักหนึ่งพวกเศษแป้งสุกกรอบดีแล้วก็ตักขึ้นก่อนก็ได้นะครับจะได้ไม่ไหม้นะครับพอกุ้งสุกเหลืองกรอบได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับนี่ก็ให้เราตักขึ้นพักเสด็จน้ำมันได้เลยครับเหลืองกรอบดูน่าทานมากครับเสร็จแล้วก่อนที่เราจะทอดครั้งต่อไปครับก็ให้เราตักช้อนเอาเศษที่อยู่ในกระทะออกให้หมดด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้ดูไม่น่าทานครับมันจะไหม้ได้ง่ายเสร็จแล้วก็ทอดต่อเนื่องเลยครับก็เป็นปูครับใส่ลงไปคลุกกับแป้งที่เราเตรียมไว้เช่นกันครับนี่ก็เคล้าให้แป้งเกาะปูให้ทั่วเลยนะครับแล้วก็นำปูลงไปทอดได้เลยครับทอดด้วยไฟกลางค่อนไปแรงเหมือนเดิมนะครับใส่ลงไปแล้วก็ยังไม่ต้องรีบไปคนหรือขยับนะปล่อยไว้สักครู่ครับนะครับพอสังเกตว่าแป้งเริ่มสุกเซ็ตตัวขึ้นมาก็คนขยับซะหน่อยครับจะได้ไม่เกาะกระทะนะแล้วทอดก็เหมือนกันเลยนะครับคอยคนกลับบ้านนะครับจะได้สุกเหลืองกรอบพร้อมๆกันนะคนกลับไปกลับมาได้เลยครับสำหรับวิธีทำทะเลทอดนะครับเราจะทอดได้แบบ2วิธีนะครับคือเราทอดรอบเดียวให้เหลืองกรอบเลยก็ได้นะครับแบบนั้นก็จะกรอบช่วงแรกๆครับแต่ถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆแล้วความกรอบก็จะลดลงครับเพราะว่าตัวแป้งเขาจะมีความชื้นเพิ่มขึ้นนะแต่ถ้าใครทำขายหรือว่าต้องการให้มันกรอบมากๆครับกรอบนานๆแนะนำว่าให้ทอด2รอบครับคือทอดรอบแรกเนี่ยสีประมาณนี้พอแล้วแล้วก็นำขึ้นเลยครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะสำหรับปูครับพอได้เหลืองขนาดนี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องรอเหลืองแบบที่เราต้องการนะครับปิดเตากันก็สุกได้ขนาดนี้ก็นำขึ้นได้เลยครับเสร็จแล้วให้เราพักเนี่ยครับปูที่เราทอดได้เหลืองขนาดนี้นะนี่พักให้คลายความร้อนหน่อยนะครับ
เสร็จแล้วให้เรานำมาทอดซ้ำรอบ2ครับจะเป็นเทคนิคเลยครับทำให้ทะเลทอดของเรามันกรอบได้นานมากยิ่งขึ้นครับปูแบบอันนี้ก็เหลืองหอมดูน่าทานแล้วครับเดี๋ยวนี้ผมจะทอด2รอบนะตักช้อนเอาเศษออกให้หมดเหมือนเดิมครับแล้วก็ปลาหมึกครับอันนี้ผมก็จะหั่นให้ชิ้นเล็กลงหน่อยครับจะได้ทอดไม่เปลืองน้ำมันมากนะก็นำมาไปคลุกแป้งเหมือนเดิมเลยครับแล้วพอกระทะน้ำมันร้อนได้ที่ครับก็นำหมึกลงไปทอดได้เลยครับเสร็จแล้วเวลาทอดปลาหมึกครับผมก็จะใช้นี่เลยตะแกรงกันน้ำมันกระเด็นครับเพราะว่าเวลาทอดหมึกมันจะระเบิดได้ง่ายครับเซฟไปก่อนเวลาทอดก็เหมือนกันเลยนะครับใส่ลงไปแล้วก็ปล่อยไปสักครู่นะครับอย่าเพิ่งรีบไปคนนะเดี๋ยวแป้งจะหลุดออกหมดครับพอสังเกตว่าแป้งสุกแล้วก็เซตตัวสักหน่อยครับก็คนกลับได้เลยครับก็ตั้งกาบกันไว้ด้วยครับกันน้ำมันระเบิดนะฝาทอดไปต่อครับพลิกกลับสักหน่อยครับทอดให้เหลืองกรอบดีเลยนะครับหมึกเหลืองกรอบขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วครับนำขึ้นกับเสด็จน้ำมันก่อนเลยนี่เลยครับดูเหลืองกรอบน่าทานมากเสร็จแล้วแป้งที่เหลือครับเราก็นำมาทอดเป็นผงแป้งเอาไว้ทานได้นะครับกรอบทานเล่นได้ก็มาโรยใส่ลงไปในน้ำมันเลยครับเนี่ยกรอบอันนี้ก็ใช้ได้แล้วมีปลาหมึกหลงอยู่ชิ้นหนึ่งครับทอดไปก่อนให้เหลืองกรอบก่อนแล้วเสร็จแป้งขึ้นมานี่เลยทานเล่นๆได้เลยครับกรอบหอมมากเลยครับแป้งตัวนี้อร่อยมากก็นี่เลยครับเราก็จะได้ทะเลทอดเหลืองหอมกรอบเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เราสามารถทานได้แล้วนะครับขั้นตอนนี้แต่ถ้าใครต้องการที่จะให้กรอบนานยิ่งขึ้นนะครับเราจะนำมาทอดซ้ำรอบ2นะครับเดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับว่ารอบแรกกรอบขนาดไหนชิมกุ้งนะกรอบอร่อยครับแล้วก็ทานได้ทั้งตัวเลยนะทั้งเปลือกเลยนะรสชาติก็อร่อยมากครับเสร็จแล้วก็ให้เราวอร์มกระทะน้ำมันให้ร้อนจัดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นำทะเลทอดของเราครับมาทอดซ้ำรอบ2นะอันนี้จะเป็นเทคนิคครับทำให้ทะเลทอดของเรากรอบได้นานมากยิ่งขึ้นเลยครับต้องรอน้ำมันร้อนก่อนนะครับถ้าเกิดน้ำมันไม่ร้อนลงไปจะอมน้ำมันเลยนะใส่ลงไปแล้วคนๆเลยครับใช้เวลาทอดไม่นานครับเราทอดเพื่อแค่ไล่ความชื้นที่ขึ้นมาเกาะกับแป้งครับออกไปก็จะทำให้แป้งทอดกรอบของเราเนี่ยกรอบได้นานครับทะเลทอดเราก็จะกรอบได้นานเลยครับเนี่ยเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับตักขึ้นได้เลยเกิดทอดนานกันไปเดี๋ยวสีเข้มแล้วก็จะทำให้มันไหม้ได้ง่ายนะครับนี่เลยครับแล้วก็ปูครับรับรองเลยครับทำวิธีนี้กรอบทานได้ทั้งตัวเลยครับแถมกรอบได้นานด้วยนะนี่ครับอันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับตักขึ้นพักเสร็จในน้ำมันเลยครับแล้วก็ปลาหมึกครับอย่างปลาหมึกเนี่ยปกติเขาจะคายน้ำหมอเยอะครับเวลาที่เราทอดเสร็จแล้วจะทำให้แป้งนิ่มได้ง่ายครับต้องมาทอดตามวิธีนี้เลยครับช่วยให้กรอบขึ้นได้นานเลยครับตักขึ้นพักเสร็จในน้ำมันเลยครับก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วทะเลทอดครับเหลืองกรอบดูน่าทานมากเดี๋ยวปลาหมึกเรานำไปหั่นก่อนเลยนะครับให้เป็นชิ้นขนาดพอดีทานนะก็นี่เลยครับทะเลทอดครับเหลืองหอมดูกรอบน่าทานมากแล้วก็น้ำจิ้มสับปะรดที่เราเตรียมไว้ครับนี่เลยน่าทานสุดๆเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับก่อนอื่นก็ขอลองชิมกุ้งก่อนเลยครับชิมดูนะกุ้งแบบกรอบดีมากครับสามารถทานได้ทั้งตัวครับแป้งก็ฟูกรอบดีมากแล้วก็รสชาติกำลังดีเลยครับทานเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะลองชิมกับน้ำจิ้มสับปะรดดูบ้างครับชิมดูนะจิ้มกับน้ำจิ้มนี่ยิ่งช่วยส่งให้ทะเลทอดของเรานี่รสชาติจัดจ้านอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับลองชิมปูดูบ้างครับปูทอดกับกรอบกรอบทั้งตัวเลยสิทานได้หมดทั้งตัวครับชิมดูนะปูก็หอมดีมากครับแล้วก็กรอบดีเลยสามารถทานได้หมดเลยครับจิ้มกับน้ำจิ้มดูบ้างครับชิมดูนะเข้ากันดีมากเลยครับอันนี้ก็ปลาหมึกบ้างครับ
หมึกชุบแป้งทอดครับจิ้มกับน้ำจิ้มนะจิ้มดูครับปลาหมึกก็เนื้อหวานดีมากครับแป้งก็กรอบดีเลยอร่อยมากครับลองแบบหนวดหมึกดูบ้างครับจิ้มนะสุดยอดเลยครับจะเป็นเศษแป้งที่เราทอดไปครับนี่ก็กรอบดีมากจิ้มนะสุดยอดเลยครับขาปูครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้จะทำทานเองในบ้านก็อร่อยหรือว่าจะนำไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เลยครับและสำหรับแป้งว่าว1 ถุงครับเราสามารถนำมาผสมแล้วก็ชุบเนื้อสัตว์ได้ประมาณ 6-8 กิโลเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ